ว่ามาดูแลแต่ว่าวันที่ 3 แม่แมวหนีวิ่งออกไปจากห้องทำให้ลูกแมวไม่มีน้ำนมกิน อาจจะเสียชีวิตได้เลย เราเลยต้องวางแผนจับแม่แมวกัน จะทุลักทุเลขนาดไหน ไปดูกันเลย สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มีข่าวดีฮะทุกคนนะครับ คือข่าวร้ายเมื่อวันก่อนเนาะพี่กรณ์เนาะที่แมวพี่กรณ์เสียชีวิต พี่เมย์อย่าแซว เหมือนบูลลี่เลย ไม่ได้บูลลี่ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ย RIP แมวพี่ก๊อตไปชื่อน้องมิมี่นะครับผมแล้วตอนที่เราเดินกลับมาถ้าเกิดใครได้ดูเนี่ยมีแมวหน้าสตูดิโอเราอ่ะท้องอยู่ แล้วคราวนี้เนี่ยเขา